เซเลบีกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่องเซเลบีชาแนลคลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ไฮสคูลแฟนตาซีตลกร้ายอย่างเรื่อง Bad Girls from Valley High จะเป็นอย่างไรเมื่อแก๊งสาวป๊อปได้เข้าไปพัวพันกับการตายของเพื่อนสาวคนหนึ่งที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ซึ่งจู่ๆพวกเธอกลับต้องพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้ร่างกายแก่ชราขึ้นอย่างรวดเร็วการออกตามล่าหาความจริงจึงได้เริ่มต้นขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยสนับสนุนโดยเรารักเต่าทองปลาหมึกเต่าทองรสชาติดีรักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทองเปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับแก๊งเพื่อนซีสุดป๊อปอย่างแดเนียลสาวจอมบงการหัวหน้าแก๊งกับทิฟฟานี่เพื่อนร่วมอุดมการณ์และบรูคสาวหัวอ่อนที่แสนจะใจดีพวกเธอคือ3สาวที่ร่ำรวยและโด่งดังที่สุดในโรงเรียนมัธยมปลายในขณะที่แดเนียลมักเคยชินกับสิ่งที่ได้มาง่ายได้ตามต้องการแต่เธอก็ยังไม่สามารถเอาชนะใจดูชายหนุ่มที่เพิ่งสูญเสียแฟนสาวไปเมื่อปีก่อนจากเหตุการณ์จบชีวิตตัวเองด้วยเรื่องบางอย่างขณะเดียวกันนักเรียนใหม่หน้าตาสะสวยอย่างคาทารีนาก็ได้เข้ามาแนะนำตัวในชั้นเรียนปีสุดท้ายซึ่งเธอก็ได้ย้ายมาจากเมืองเล็กๆของโรมาเนียพร้อมกับคำที่แม่พร่ำสอนบอกอยู่เสมอว่าการมาเรียนที่อเมริกาค่อนข้างยากดังนั้นเราควรซื่อสัตย์ทำสิ่งที่ถูกต้องและทุกอย่างจะดีเองมันเป็นเพียงคำพูดแนะนำตัวสั้นๆที่พาให้แดเนียลรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ออกมาจากตัวคาทารีนาแถมยังเป็นประโยคสะกิดใจที่ทำให้สาวป๊อปถึงกลับต้องหวาดวิตกขึ้นมาทันทีระหว่างนี้ครูใหญ่ก็ได้ประกาศหยุดเรียนครึ่งวันเนื่องจากเป็นวันครบรอบเหตุการณ์สูญเสียเด็กนักเรียนสาวไปเมื่อปีก่อนเพื่อหวังให้กลุ่มนักเรียนที่ยังเสียใจอยู่ได้เข้าไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตที่โรงเรียนจัดหามาให้ซึ่งทิฟฟานี่ก็ได้บอกกับเพื่อนในกลุ่มถึงความจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัยจนเกินไปทำให้3สาวได้ไปร่วมกับเพื่อนคนอื่นที่บางคนก็ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียเพื่อนรักของพวกเขาขณะเดียวกันคาทารีนาที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับใครก็ได้เหลือไปเห็นดูชายหนุ่มท่าทางเศร้าส้อยที่กำลังนั่งเสียใจอยู่หลังห้องซึ่งเธอก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปถามไถ่เขาด้วยความเป็นห่วงและสิ่งนี้ก็ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันไปได้อย่างง่ายดายแต่แล้วแดเนียลก็ได้เดินเข้ามาเห็นความสนิทสนมนี้เข้าอย่างจังทำให้เธอเริ่มคุ้นคิดแผนการบางอย่างขึ้นมาอีกครั้งในช่วงเย็นของวันเดียวกันแก๊ง3สาวไฮโซได้พากันขับรถที่เหมือนกันมายังศูนย์พักฟื้นคนชราที่ดูทำงานพิเศษอยู่แดเนียลไม่รอช้าที่จะเข้ามาอาสาหวังซื้อใจชายหนุ่มด้วยการขอเป็นผู้ช่วยดูแลผู้ป่วยแทนเขาทั้ง3แยกย้ายกันไปตามห้องต่างๆซึ่งแดเนียลก็ได้ห้องของแกรี่หญิงชรานอนติดเตียงที่เหมือนจะไม่รับรู้อะไรแล้วนอกจากการลืมตาและหลับตาเท่านั้นจากนั้นแดเนียลก็ไม่รอช้าที่จะแอบงีบหลับเตียงข้างๆกันโดยที่ก็ไม่สนใจใยดีแต่อย่างใดซึ่งเธอก็ได้หลับฝันเห็นเหตุการณ์ในอดีตขณะที่แก๊งสาวป๊อปได้ล่อลวงให้ชาริตี้แฟนสาวของรูไปยังเขื่อนเพื่อหวังจะข่มขู่ให้เลิกกับเขาจากการที่แดเนียลก็คลั่งรักดูออกมากๆเหมือนกันแต่แล้วจู่ๆชาริตี้ที่กำลังถูกผ้าคลุมหัวก็ได้วิ่งหนีไปด้วยความแตกตื่นจนเธอได้พลาดท่าตกลงไปอย่างหน้าผาที่ไม่มีไม้กั้นอยู่บริเวณนั้นก่อนที่แดเนียลจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นทำให้รู้ว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่ผ่านมาแก๊งสาวป๊อปมีส่วนรู้เห็นมาตั้งแต่แรกแถมมันก็ยังเป็นตราบาปของพวกเธอมาจนถึงทุกวันนี้จังหวะเดียวกันบรูคก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วยท่าทางร้อนรนถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำเอาไว้เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบ1 ปีที่เหมือนตอกย้ำความทรงจำของพวกเธอแต่แดเนียลที่ไม่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดถึงวีรกรรมแสบๆที่พวกเธอเคยได้ก่อเอาไว้มากมายซึ่งบรูคที่สังเกตเห็นคุณยายนอนติดเตียงก็ได้ส่งสัญญาณไม่ให้แดเนียลพูดออกมาจากนั้นสาวป๊อปที่มั่นใจก็พยายามแสดงให้เพื่อนได้เห็นว่าแกรี่ไม่สามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ก่อนจะเข้าไปกระซิบข้างหูของหญิงชราเล่าบอกความลับของตัวเองท่ามกลางความประหลาดใจของบรูคที่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำนี้เท่าไหร่นักไม่นานทิฟฟานี่ก็ได้ตามมาสมทบก่อนที่เธอจะแอบหยิบกล่องช็อกโกแลตเยี่ยมผู้ป่วยของแกรี่ขึ้นมากินกับแดเนียลอย่างไม่แค่สิ่งใดจากนั้นพวกเธอก็สนุกสนานกับปาร์ตี้เม้ามอยเรื่องต่างๆจนได้เผลอหลับไปด้วยกันซึ่งจู่ๆมือของหญิงชราก็ขยับขึ้นมาปิดทีวีได้อย่างเป็นปริศนาวันถัดมาในช่วงพักกลางวันแดเนียลพยายามเข้าไปออยดูมันอย่างทุกครั้งแต่แล้วคาทารีนาก็ได้เบี่ยงความสนใจเขาทำให้สาวป๊อปต้องหนีจากออกมาไปนั่งรวมกับเพื่อนในแก๊งด้วยความเซ็งพร้อมกับอาการหลังย่อกระทันหันในขณะที่เพื่อนทั้งสองก็มีอาการอ่อนเพลียหมดแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุด้วยเช่นกันจากนั้นแดเนียลก็ได้บอกแผนการที่เธอจำเป็นจะต้องคุยกับเด็กใหม่เป็นการส่วนตัวซึ่งพวกเธอก็รู้กันว่ามันหมายถึงการข่มขู่โดยที่บรูคก็ได้พยายามเข้ามาโน้มน้าวไม่ให้เพื่อนทำเช่นนั้นเพราะทุกอย่างอาจจะจบเหมือนเรื่องของ
ของชาริตี้ก็เป็นได้แดเนียลที่ไม่สนใจก็ได้ขอไอเดียจากเพื่อนสาวด้วยท่าทางจิกกัดทำให้บลูคที่หวาดกลัวเล็กๆก็ได้เสนอไอเดียที่จะชักชวนให้คาทารีนาไปช้อปปิ้งด้วยกันเพื่อหวังผูกมิตรให้ตายใจแล้วค่อยทำเรื่องอย่างอื่นต่อจากนั้นในขณะที่แดเนียลก็ตีเนียนใช้บัตรเครดิตของสาวนักเรียนใหม่ซื้อของราคาแพงจากการอ้างที่อยากจะช่วยเพื่อนอัปเกรดการแต่งตัวไปด้วยความสะใจแต่แทนที่คาทารีนาจะหัวเสียกับเรื่องนี้เธอกลับสนุกอย่างปลดปล่อยพร้อมวิ่งช้อปปิ้งไปทั่วห้างท่ามกลางความเหนื่อยล้าของสามสาวอย่างเห็นได้ชัดและระหว่างที่กำลังพักเหนื่อยเพื่อรอคาทารีนาเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งอยู่นั้นบลูคที่ได้สัมผัสกับเพื่อนใหม่ก็ได้เสนอความคิดที่จะหยุดแผนการทุกอย่างเอาไว้เพราะเธออยากให้เพื่อนทั้งสองลองเปิดใจดูสักครั้งซึ่งแดเนียลที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจที่จู่ๆบลูคก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเธอพูดเหยียดคาทารีนาออกมาอย่างดูถูกเพื่อให้เพื่อนรู้จักขอบเขตระหว่างชนชั้นโดยไม่ทันได้สังเกตเห็นคาทารีนาที่ยืนอยู่ข้างหลังและได้ยินทุกอย่างหมดแล้วจากนั้นหญิงสาวที่เสียความรู้สึกก็ได้เข้ามาตอกหน้าสาวป๊อปโดยการถือบัตรเครดิตของแดเนียลเข้ามาบอกความจริงว่าเธอได้แอบสลับมันไว้ตั้งแต่แรกพร้อมขอตัวจากไปด้วยท่าทางเรียบเฉยท่ามกลางความเจ็บใจของสาวป๊อปที่แทบก็ทำตัวไม่ถูกด้วยเช่นกันส่งผลให้ในวันถัดมาสามสาวก็ไม่รอช้าเข้ามากลั่นแกล้งเด็กใหม่ไปตามสูตรแต่ดรูที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้โดยที่แดเนียลก็ยังลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งระหว่างเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างห้องล็อกเกอร์ของโรงยิมบรูคก็ได้เห็นกระดาษคำไว้อะไรของชาริตี้วางอยู่ในล็อกเกอร์ของเธอท่ามกลางความตกตะลึงที่เธอก็ไม่รู้ว่าใครทำเรื่องนี้ทางฝั่งของแดเนียลในเวลาเดียวกันก็ได้สังเกตเห็นผมที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวของตัวเองด้วยท่าทางตกใจในขณะที่ก็ได้เห็นภาพความสนิทสนมระหว่างดรูกับคาทารีนาเพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วยหลังจากนั้นแดเนียลก็ไม่รอช้าที่จะแอบเข้าไปยังห้องพยาบาลค้นหาประวัติที่อยู่ของสาวนักเรียนใหม่เพื่อหวังจะสืบหาจุดอ่อนเพิ่มมากขึ้นแต่เมื่อสาวป๊อปได้เดินทางมาถึงตามพิกัดที่ได้มาเธอกลับพบว่าสถานที่แห่งนั้นดันเป็นสุสานของเมืองไปอย่างน่าประหลาดใจไม่นานการเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็เริ่มส่งผลอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นเมื่อทิฟฟานี่กับแดเนียลไม่สามารถวิ่งออกกำลังกายในวิชาพละได้เร็วเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปได้อีกแล้วในขณะที่บรูก็มีอาการอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาซึ่งพวกเธอก็คิดวางแผนที่จะสืบเรื่องของคาทารีนาเพราะตั้งแต่สาวนักเรียนใหม่ได้ย้ายเข้ามาเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นในทันทีแต่เมื่อยิ่งสืบหาข้อมูลภาพที่ได้เห็นก็ชวนให้แดเนียลยิ่งเจ็บใจเพราะเหมือนว่าในตอนนี้บรูชายหนุ่มที่เธอได้หมายปองกำลังคบหากับคาทารีนาไปเสียแล้วจังหวะเดียวกันแดเนียลก็ได้หยิบช็อกโกแลตขึ้นมากินแก้หิวแต่แล้วฟันของเธอก็เริ่มหลุดร่วงออกจากปากไปด้วยความเจ็บปวดยังไม่ทราบสาเหตุท่ามกลางสายตาของบรูคที่มองเพื่อนด้วยความเป็นห่วงซึ่งสาวป๊อปก็ยังเข้าข้างตัวเองด้วยเหตุผลว่ามันอาจจะเกิดจากขนมที่แข็งเกินไปและเธอก็จะฟ้องโรงงานที่ผลิตมันอีกด้วยจากนั้นทั้ง3ก็ได้คิดแผนที่จะนำรูปของคาทารีนามาตัดต่อภาพเพื่อจะกลั่นแกล้งแบล็กเมลแต่บรูคที่รู้สึกผิดก็ได้พูดเชิงขอร้องให้เพื่อนทั้งสองได้หยุดเรื่องทุกอย่างนี้เอาไว้เพราะเธอไม่อยากจะซ้ำรอยเดิมอีกต่อไปแล้วแดเนียลที่ไม่ได้สนใจก็ได้ใช้คำพูดข่มขู่เชิงบังคับมาอย่างทุกครั้งและเมื่อได้เปิดไฟล์ภาพที่แอบถ่ายคาทารีนาขึ้นมาดูทั้ง3กลับต้องตกใจปนหวาดกลัวเล็กๆจากการที่มีแสงบางอย่างเข้ามาปิดบังใบหน้าของสาวนักเรียนใหม่ไว้ทุกรูปราวกับต้องสาบอย่างที่ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรไม่นานความแก่ชราของแดเนียลก็เข้ามาเล่นงานเธอไม่สามารถอั้นฉี่ได้ในที่สาธารณะจนต้องคอยสวมผ้าอ้อมผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลาในดึกของคืนหนึ่งบรูคได้หวนย้อนดูภาพสมัยเด็กที่เธอสนิทสนมกับชาริตี้เพื่อนที่เสียไปมาตั้งแต่ไหนแต่ไรด้วยความรู้สึกอาลัยเป็นอย่างมากจังหวะเดียวกันแดเนียลก็ได้โทรเข้ามาเพื่อปรึกษาเชื่อมโยงคาทารีนากับเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในตอนนี้พวกเธอเชื่อว่าวิญญาณของชาริตี้ได้อาศัยร่างของสาวนักเรียนใหม่กลับมาแก้แค้นทำให้สุดท้ายทั้ง3จึงได้ตัดสินใจที่จะวางแผนฆาตกรหนุ่มสาวทั้งสองเพื่อที่พวกเขาจะได้ไปอยู่ด้วยกันและได้ปลดปล่อยคำสาปที่เกิดขึ้นแต่ถึงแม้ความคิดจะว่องไวร้ายกาจมากแค่ไหนสังขารกลับมีแรงน้อยลงขึ้นเรื่อยๆทิฟฟานี่กับแดเนียลแก่ชราลงมากอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่พวกเธอก็แทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรงจัดการกับเรื่องทุกอย่างได้ตามที่ต้องการได้อีกต่อไปและเมื่อถึงคืนงานเลี้ยงวันเกิดครบ18ปีของแดเนียลเพื่อนทุกคนมาร่วมฉลองกันในธีมแฟนซีฮาโลวีนตามที่เจ้าของงานได้แจ้งบอกเอาไว้จากการที่แดเนียลอยากจะพรางใบหน้าอันแห้งเหี่ยวของตัวเองเพื่อไม่ต้องตกเป็นเป้าสายตาไปอย่างน่าสงสัยไม่นานแก๊งสาวป๊อปก็ได้ใช้โอกาสหนึ่งปลอมแปลงจดหมายหลอกล่อให้ดูมาอย่างเขื่อนได้สำเร็จโดยที่แดเนียลก็ไม่รอช้าหยิบอาวุธขึ้นมาข่มขู่หวังให้ชายหนุ่มกระโดดลงไปอย่างหน้าผาบูชายันให้กับดวงวิญญาณของชาริตี้เพื่อที่พวกเธอจะได้ไม่ต้องมีความผิดกับเรื่องนี้ท่ามกลางความสงสัยของดรูที่ก็ไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นแดเนียลก็ได้สารภาพเรื่องทุกอย่างก่อนจะดึงชายหนุ่มเข้ามาจูบเพื่อเป็นการสั่งลาซึ่งจู่ๆคาทารีนาก็ได้โผล่เข้ามาหวังจะช่วยแฟนหนุ่มของตัวเองแต่แล้วเธอก็ถูกรวบไปข่ม
ขู่พร้อมกันด้วยคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องประหลาดที่แก๊งสาวป๊อปได้พบเจอก่อนจะได้รับรู้ว่าบ้านของคาทาลีนาที่แดเนียลได้เห็นว่าเป็นสุสานแท้จริงแล้วเป็นเพราะแดเนียลเองที่ดันขับรถไปยังถนนชื่อเดียวกันผิดฝั่งของเมืองและการที่คาทาลีนาสาวชาวนาผู้ยากจนได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในชุมชนคนรวยแห่งนี้ก็เป็นเพราะครอบครัวของเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กว่า50 ล้านอย่างที่ก็เกินความคาดเดาของทุกคนไปโดยสิ้นเชิงแต่ไม่ว่าจะหาเหตุผลมาหักหลังมากแค่ไหนมันก็ไม่ได้ทำให้แดเนียลลดละความพยายามนี้แต่อย่างใดซึ่งบรูคที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปก็ได้ตัดสินใจเข้ามาขวางทางเอาไว้พร้อมคำพูดเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนทั้งสองได้รู้สึกถึงความผิดชอบชั่วดีจังหวะเดียวกันบรูคก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปแย่งอาวุธออกจากมือของแดเนียลแต่แล้วมันก็ดันลั่นไปโดนทิฟฟานี่เข้าอย่างจังแถมแดเนียลที่ต่อสู้ชุดกระชากลากถูมานานก็หมดแรงหัวใจวายไปด้วยอีกคนหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สองสาวเพื่อนซีก็ได้กลายเป็นหญิงชรานอนโคม่าติดเตียงคู่กันอยู่ในบ้านพักฟื้นขณะที่แกรี่หญิงชราที่เคยนอนป่วยมาก่อนหน้านี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมทั้งสองด้วยสภาพร่างกายที่ดูสาวขึ้นอย่างน่าประหลาดใจไม่นานแดเนียลก็รู้สึกตัวก่อนที่แกรี่จะได้เข้าไปสารภาพบอกว่าชาริตี้คือหลานสาวของเธอเองและจากการสืบเรื่องต่างๆก็ทำให้แกรี่ได้วางแผนโดยการแกล้งเข้ามาเป็นผู้ป่วยติดเตียงผสมยาเข้มข้นสูตรพิเศษบางอย่างที่ได้จากกองทัพเก่าของสามีลงไปในช็อกโกแลตที่เธอก็รู้ดีว่าสามสาวชอบกินมันมากแค่ไหนซึ่งบรูคก็เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถดึงสติของตัวเองกลับคืนมาได้เพราะไม่เช่นนั้นพวกเธอคงได้มานอนอยู่ด้วยกันก่อนที่แกรี่จะได้ทิ้งท้ายด้วยคำพูดเจ็บแสบหวังให้สองสาวได้ทรมานกับสังขารที่เหลืออยู่ของตัวเองต่อจากนี้ไปแต่เมื่อแดเนียลได้ฟังความจริงทุกอย่างจบลงเธอก็ช็อกสิ้นใจไปพร้อมกับเพื่อนสนิทในทันทีดวงวิญญาณของทั้งสองได้มาอยู่ที่บ้านหรูหลังใหญ่พวกเธอดูดีใจมากที่ทุกอย่างได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆหนุ่มเพื่อนนักเรียนเนิร์ดที่มักคอยตามตื้อจีบแดเนียลอย่างน่ารำคาญมาโดยตลอดก็ได้โผล่เข้ามาด้วยท่าทางร่าเริงเผยให้เห็นว่าเขาได้ตัดสินใจที่จะคอตอตามเธอมาด้วยเพื่อที่จะได้อยู่กับแดเนียลไปตลอดกาลท่ามกลางเสียงกรีดร้องหวาดกลัวที่สองสาวก็ไม่สามารถเลี่ยงสิ่งนี้ได้อีกต่อไปและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเราหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้เซเลบีชาแนลต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ